เห็ดปวกเยอะๆจ้าอันนี้คือแม่ข่อยสินแหงก็มีได้ทุกคนเลยบ้านเจ้าขายสินแหงต่อเลยเนาะบ้านข่อยหันเข้าขายอันซีเซนหันซีเตานี่ที่3,000เนาะบ้านเจ้าได้ขายไปได้เนาะนี่เรากำลังสแกนเนาะนี่เรากำลังแซ่บบ่อันนี้ก็คือแผนกล้างพักล้างมีเนาะที่ซ่อมเนาะคนเนาะป้าทุกคนเลยเห็ดปวกแม่ข่อยได้ไม่ได้แต่ไม่เพราะเรื่องข่อยไข่ไก่ก็มีเนาะไปสนใจอันทาง5ข่อยได้ไข่ไก่หน่วยละ1,000เนาะอันบ้านอื่นเขาขายหน่วย3,000เนาะหันอื่นข่อยขายอันหน่วยละ1,000พอขายเอาขึ้นนี่ทุกคนเป็นขั้นตอนที่เอาอันเฮ็ดลงนะทุกคนเดือดๆแซ่บๆมันจะมาแต่น้ำใหม่สดๆมันหอมกำลังเลยกระป๋องแบบนี้พักนี่อันพักธรรม